ว่ากันว่านะคะเขาบอกว่าหลังคาเนี่ยเปรียบเสมือนสมองนะคะหลังคาของบ้านเนี่ยคือแบบที่ปกป้องของเราถ้าหลังคารั่วเนี่ยจะมีผลต่อสมองสวัสดีค่ะกลับเข้าสู่รายการ Talk Sense by Diary นะคะอย่างที่บอกวันนี้เราจะคุยกันเรื่องหลังคา ซึ่งจริงๆหลังคาเนี่ยมันก็คือเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรcover เหมือนกับปิดทุกอย่าง high ceiling ปิดอะไรข้างบนอย่างเงี้ยคือเหมือนกับเป็นที่ปกปักเป็นที่ปิดเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็น level base อันแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเคยไปอ่านเจอไม่รู้ใครเขียนนะคะเขาบอกว่าไอ้หลังคาเนี่ยถ้าเราทำเว้นช่องไว้ทำให้โปร่งแสงทำให้เป็นแบบมีแสงส่องลงมาได้เนี่ยมันจะมีผลต่อสมองเราเพราะเหมือนกับสมองเราเนี่ยเราไปเปิดให้มีแสงส่องเข้ามามันจะมีผลต่อสมองของคนในบ้านนะคะทำให้ป่วยนะคะมีอาการทางประสาทนะคะสมองมีปัญหานั่นนี่นู่นนั่นก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วบ้านกูจะเหลือสมองไหมเนี่ย แต่ของกัดกัดก็ต้องยอมรับว่ากัดเรียนแล้วพอมาเพิ่งสอนเลยใช่ไหมคะจริงๆแล้วหลังคาจะหมายถึงการเงินแล้วก็ความเป็นอยู่รวมทั้งวิธีการดูแลคนในบ้านใช่บอกลักษณะคุณเป็นสายเงินผ่อนหรือคุณเป็นสายเงินสดใช่แล้วก็ดูแลครอบครัวแค่ไหนมีภาระเยอะแค่ไหนนะคะทุกอย่างเกิดจากหลังคาหมดทีนี้ม้ากำลังจะบอกว่าเอาของจริงเลยนะก็คือสอนฮวงจุ้ยเลยไม่ใช่เอาของจริงเลยคือม้าไม่รู้หรอกว่าคนไหนเป็นคนพูดเรื่องนี้แต่อยากจะบอกว่าพูดแบบนี้คือไม่เคยอ่านประวัติศาสตร์แล้วก็ไม่ได้รู้จักคำว่าฮวงจุ้ยที่แท้จริงจะเป็นหมอดูคนไหนพี่อ๋อไม่สนถ้าใครก็ตามที่พูดตรงนี้คือไม่ใช่นะคะเพราะว่าแม้กระทั่งที่พระราชวังต้องห้ามนะคะพระราชวังหลายๆแห่งในเมืองไทยเอาในวังในกรุงเทพเลยนะคะก็มีพระตำหนักหลายๆแต่พระตำหนักที่เขาจะเปิดช่องเป็นสี่เหลี่ยมเเล็กๆไว้ให้แสงมันส่องไม่ใช่ค่ะทุก3 ปีหรือ10 ปีมาเคยสอนพวกเราเขาจะเปิดเพื่อให้น้ำมันไหลจากข้างบนสูดลงมาถึงพื้นดินข้างล่างเพื่อเป็นการล้างห่วงจุ้ยดังนั้นเนี่ยเท่ากับเราเริ่มต้นใหม่โดยเฉพาะเมื่อเปลี่ยนแผ่นดินหรือเปลี่ยนผู้ปกครองยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าหม่าตายคนที่มาปกครองใหม่ของบ้านหลังนี้คือน้องนนท์ก็เขาก็จะมีการล้าง1 ครั้งเพื่อเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ไม่เหลือปัญหาที่คนรุ่นเก่าแสดงไว้เหมือนกับการเปลี่ยนถ่ายโอนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราจะเห็นว่าอย่างบ้านกัดกับนนท์บ้านกัดกับนนท์ทำหลังคาเป็นรูอยู่ตรงกลางเป็นตรงกลางเลยใช่ไม่มีหรอกค่ะกระจกโปร่งแสงในความเป็นจริงถ้าเป็นหมอดูฮวงจุ้ยสมัยก่อนเขาก็จะไม่ชอบเพราะถ้าเป็นรูไปเลยหมายความว่าทำอะไรก็จะไม่คิดถึงลูกหลานแต่ทีนี้ว่ากัดกับนนท์คำสั่งของพี่อ๋อคือห้ามมีลูกในเมื่อไม่มีลูกก็ทำหลังคานี้ทำไปเถอะไม่มีใครว่าจะคิดถึงใครคิดถึงแต่หมาก็ปล่อยใช่นะคะก็คือต้องบอกว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าหลังคามันบอกถึงการเงินมันไม่ได้บ่งบอกถึงสุขภาพแบบนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยบอกได้เลยว่าใครก็ตามที่เอาสิ่งนี้มาพูดแล้วพูดว่าแสงส่องเข้ามาแล้วทำให้เกิดโรคสมองอยากจะบอกว่าถ้าเป็นเมืองนอกอาจจะเห็นด้วยที่ให้ทำแต่ถ้าเป็นเมืองไทยไม่เห็นด้วยเพราะ1ทำให้เปลืองพลังงานนะคะแล้วก็ทำให้อากาศร้อนสะสมบ้านเก็บความร้อนอันนี้คือไม่เห็นด้วยที่ให้ทำในเมืองไทยแต่ถ้าเป็นเมืองนอกอยากให้ทำเลยเพราะว่ามันจะเขาเรียกอะไรทำให้เกิดความอบอุ่นนะคะแล้วก็ทำให้ประหยัดพลังงานนะคะอันนี้พี่อ๋อมองว่าพี่อ๋อเอาตามภูมิอากาศภูมิประเทศมากกว่าพี่อ๋อไม่ชอบให้คนเชื่อโดยไม่มีเหตุและผลนะคะดังนั้นกล้าพูดตรงนี้เลยว่าไอ้หลังคาเนี่ยมันไม่มีวันบอกในส่วนไม่ได้เกี่ยวกับสมองใช่แต่ถ้าสมมติว่าหลังคารั่วน้ำรั่วมันพังมันนั่นมันนี่ก็สมมติการเงินถูกไหมคะในสายตาของฮวงจุ้ยน้ำคือเงินค่ะทีนี้ถ้าน้ำตกลงมาจากฟ้าถ้าเราคอลเลกแล้วเอาไปใช้ได้ให้ก่อประโยชน์แสดงว่าเราจะหาเงินได้แต่ถ้าน้ำตกลงมาแล้วไร้ประโยชน์แถมยังทำความเดือดร้อนแสดงว่าเงินบ้านนั้นก็จะมีปัญหาพูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่างั้นม้ามีทริคอะไรแนะนำทุกคนไหมว่าถ้าคุณมีหลังคาเนี่ย
ต้องแสดงว่าหลังคาเราตอนเนี้ยถ้าคุยกันเรื่องฮวงจุ้ยอะหลังคาคือเรื่องเงิน 100% แล้ว 100% งั้นมีแบบงั้นคนก็จะถามว่างั้นฉันใช้หลังคาอะไรดีล่ะ มึงจะเปลี่ยนหลังคาตัวเองเหรอ เอ้ย คือนึกออกปะถ้าสมมุติว่ามาบอกอะซื้อบ้านมาแล้วอะแล้ว 99% คนดูแต่บ้านไม่ดูหลังคา ใช่ ทีนี้ถามว่าแล้วพอซื้อมาแล้วอะแก้อะไรอะแก้หลังคาเหรอโดยปกติแล้วอะคือบ้านอะมันไม่ควรมีขยักขย่อนคำว่าขยักขย่อนคือ หลายเลเวล สมมุติว่ามี หลังคาหนึ่ง หลังคา หลังคาสอง หลังคา หลังคา สา สาม ม ลักษณะแบบเนี้ยคือเงินถูกเอาแบ่งออกไปใช้หลายประเภ หลาย ท กอง แล้วก็เป็นเงินหมุนบ้างเป็นเงินอะไรบ้าง ทีนี้ถ้ามีหลังคามากกว่าหนึ่งใช่ไหมอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเปอร์เซ็นต์ที่ว่าต้องเลี้ยงอีกฝั่งหนึ่งก็จะสูง ต้องมีคนให้ดูแล ใช่แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือปกติ 99% ของมนุษย์ปัจจุบันเนี่ย ค่ะ เราไม่ชอบทำรางน้ำคือ ใช่ สมัยก่อนเนี่ยเขาจะทำรางน้ำแล้วเขาจะกินน้ำฝน ใช่เขาจะเก็บน้ำมาใส่ แล้ ตุ่ ว มไว้ แล้วสมัยก่อนเนี่ยต้องยอมรับว่าทุกคนกินน้ำฝน ดังนั้นเนี่ยพอก่อนถึงหน้าฝนเขาจะทำความสะอาดรางน้ำอย่างดี ใช่ หลาย ๆ อย่างถ้าเราอ่านประวัติศาสตร์ เราจะ ค่ะ รู้เลยว่าฮวงจุ้ยที่เขาบอกว่าฮวงจุ้ยที่ดีก็คือบ้านต้องสะอาด เก็บของให้เป็นระเบียบ เหมือนกันรางน้ำก็เหมือนกัน คือถ้าหลังคาสกปรกคอลเลกน้ำไม่ได้ การเงินก็จะยุ่งเหยิงยงเหยง ถูก ซึ่งคนปัจจุบันเป็นเช่นนั้น ที่ เราไม่ สำ ส คัญ นใจเลย เราไม่มีรางน้ำใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยคนโบราณเนี่ยเขาจะเก็บเล็กผสมน้อย ค่ะ เพราะว่าบางทีอ่ะเขาก็จะมีจากค่าทาสบริวารทำของไปขายหรือไม่ก็ได้เงินจากรัฐบาลหรือว่าเก็บค่าเช่า ค่ะ นี่คือสำหรับคนสมัยก่อนนะคะวิธีที่เขาทำเนี่ยก็คือรอบอาคารเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนที่รองน้ำแล้วก็รวบรวมไปอยู่ในถังใดถังหนึ่ง ใช่ใช่ใช่ แต่ปัจจุบันเนี้ยเราไม่ทำแล้ว แล้วก็ปล่อยให้แม่งตรงไปเลย เราก็ให้แม่งหล่นลงไปเลยเสร็จเรียบร้อยหล่นไปปุ๊บไม่ก่อประโยชน์ไม่ทำอะไรด้วย ซึ่งเราจะสังเกตว่าคนปัจจุบันน่ะไม่ได้ใช้เงินในการก่อประโยชน์ ไม่ ซะเยอะ ไม่ได้ใช้เงินของตัวเองไปเพิ่มทรัพย์เป็นการ ใช่ แบบใช้ผ่าน เราเอาเงิน ไปรื่อยๆ ที่แบบ หมดไปเรื่อยๆ หมดแล้วหมดเลย อืม อะไรอย่างเงี้ยนี่คือคนธรรมชาติของคนปัจจุบัน เข้าใจได้ แล้วทีนี้พอเราพูดถึงน้ำอันนี้คือน้ำที่มาจากธรรมชาตินะคะแล้วถ้าเป็นน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นมาก็คือแบบเขาร้อนใช่ไหมเขาก็เลยเอาสปริงเกิลไปติดบนหลังคาบ้านเสร็จแล้วน้ำมันก็จะไหลลงมาอันนี้เหมือนกันไหมคะคอนดิชันเดียวกันไหม คอนดิชันหนักกว่า หนักกว่า เพราะมันเริ่มจากเงินของตัวเอง อ๋อ การที่ฝนตกลงมาคือเงินคนอื่น ที่เขาให้เรา อันเนี้ยเป็นเงินตัวเอง ที่เอาขึ้นไปแล้วก็ต้องเอากลับมาให้ สิ่งที่มันดีแล้วมันเห็นชัดเวลาเอาสปริงเกอร์ไปก็คือเขาเชื่อว่ามันทำให้เย็นขึ้นถูกไหมดังนั้นเขาจะใช้เงินของเขาไปในการทำให้ตัวเขาสบายแต่ไม่ได้อะไรกลับมาเลย อย่างนั้นก็เอามาพลีสตัวเอง ก็คือแค่มีความสุขแต่ว่าไม่ได้อะไรกลับมาเลย สรุปก็คือเทปนี้นะคะ หลังคาไม่ได้มีผลกับสมอง หลังคามีผลกับการเงินของคุณ ถ้าหลังคาคุณรั่ว คุณก็เก็บเงินไม่อยู่นะคะ ข้อแนะนำจากเราก็คือไปทำรางน้ำให้มันดีๆนะคะทำความสะอาดดูแลมันให้ไม่ให้มันยุ่งเหยิงอะค่ะ แล้วก็เอาน้ำนั้นนะคะไปใช้ให้ก่อประโยชน์น้ำมันอาจจะเอาไปรดน้ำต้นไม้ก็ได้เอาไป เอามาซักผ้า เอามาซักผ้าก็ได้คือทำอะไรก็ได้ให้มันก่อประโยชน์นะคะ